ในส่วนของนาโต้กันบ้างนะคะวางแผนจัดส่งทหารอเมริกันหลายแสนคนเข้ายุโรปค่ะโดยมีการรายงานนะคะว่าทหารของสเปนเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์รวมพลกันใกล้ๆเฮลิคอปเตอร์ทหารจากกองทัพเยอรมนีสเปนและโรมาเนียค่ะที่สนามฝึกยิงอาวุธโบกาตาในโรมาเนียเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมขณะเข้าร่วมการซ้อมรบขององค์การนาโต้ค่ะนาโต้กำลังวางแผนเพื่อให้สามารถจัดส่งทหารอเมริกันหลายแสนคนอย่างรวดเร็วไปตามเส้นทางระเบียงทางบกในยุโรปตะวันตกในกรณีที่เกิดสงครามกับรัสเซียขึ้นมานักยุทธศาสตร์การทหารอาวุโสของฝ่ายตะวันตกรายหนึ่งบอกกับหนังสือพิมพ์เทเลกราฟของอังกฤษและ RT สื่อของทางการรัสเซียนำมารายงานต่อค่ะตามรายงานข่าวนี้ระบุว่าเมื่อปีที่แล้วชาติสมาชิกของนาโต้ตกลงเห็นพ้องกันว่าจะต้องกันทหารจำนวน 300,000 คนเอาไว้ให้พรักพร้อมสำหรับการส่งเข้าประจำการยังสมรภูมิโดยข้ออ้างที่ว่าเอาไว้ใช้ตอบโต้ในกรณีที่ฝ่ายรัสเซียอาจเปิดการโจมตีอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อมีการฝึกซ้อมตามแผนการเหล่านี้กลับเผยให้เห็นข้อติดขัดบกพร่องและคอขวดทางด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆซึ่งกลายเป็นตัวขัดขวางไม่ให้สามารถเคลื่อนกำลังพลและวัสดุอุปกรณ์ข้ามทวีปยุโรปอย่างรวดเร็วด้วยเหตุนี้กลุ่มผู้นำทางทหารของนาโต้จึงกำลังดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าการไหลเวียนของกองกำลังพลจะไม่สะดุดลงจากเหตุการณ์อย่างเช่นรัสเซียเข้าโจมตีท่าเรือต่างๆที่กองทัพสหรัฐใช้ในการขนถ่ายสัมภาระทั้งนี้ตามรายงานในเทเลกราฟเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะพลโทอเล็กซานเดอร์โซแฟรงค์ผู้บัญชาการของ JSEC ซึ่งเป็นกองบัญชาการด้านการส่งกำลังบำรุงของนาโต้เปิดเผยกับเทเลกราฟว่าปัจจุบันการจัดตั้งฐานส่งกำลังบำรุงขนาดใหญ่ๆแบบในอัฟกานิสถานและอิรักเห็นชัดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วเนื่องจากจะถูกโจมตีและทำลายตั้งแต่ช่วงต้นๆเมื่อเกิดสถานการณ์การสู้รบความขัดแย้งขึ้นมาตามรายงานชิ้นนี้ระบุค่ะว่าเส้นทางหลักในการลำเลียงกองทหารอเมริกันหากเกิดสงครามกับรัสเซียคือจากท่าเรือรอตเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์ไปยังเยอรมนีและโปแลนด์ขณะที่ระเบียงทางบกซึ่งสามารถใช้เป็นทางเลือกเส้นอื่นๆคือจากอิตาลีกรีซและทูเกียจากนั้นก็ผ่านสโลเวเนียและโครเอเชียไปยังฮังการีและผ่านบัลแกเรียกับโรมาเนียนอกจากนี้ยังมีแผนการสำรองด้านการส่งกำลังบำรุงที่เกี่ยวข้องกับนอร์เวย์สวีเดนและฟินแลนด์ค่ะอาทิเสริมนะคะว่าอเมริกาและพันธมิตรอ้างอยู่เรื่อยว่ามอสโกอาจจะเข้าโจมตีนาโต้และการส่งทหารไปยูเครนเพื่อรบกับรัสเซียจะช่วยชะลอหรือป้องกันเหตุการณ์ดังกล่าวทว่ามอสโกยืนยันว่าไม่มีแผนในการโจมตีนาโต้ค่ะและกล่าวหารัฐบาลตะวันตกกุเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกลวงประชาชนเจ้าหน้าที่รัสเซียยังบอกนะคะว่าความเป็นปรปักษ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนแท้จริงแล้วเป็นสงครามตัวแทนที่อเมริกาปลุกปั่นเพื่อบ่อนทำลายการพัฒนาของรัสเซียโดยที่ทหารยูเครนทำหน้าที่เป็นเหยื่อกระสุนของรัสเซียขณะที่ตะวันตกคอยจัดหาอาวุธข่าวกรองการฝึกและการวางแผนให้กับเคียฟRTย้ำค่ะว่าตามมุมมองของมอสโกการสู้รบขัดแย้งโดยตรงกับนาโต้จะถือเป็นภัยคุกคามต่อการดำรงคงอยู่ของรัสเซียเนื่องจากนาโต้มีความเหนือกว่าในเรื่องกองกำลังตามแบบแผนนั่นคือกองกำลังที่มิใช่กองกำลังนิวเคลียร์ด้วยเหตุนี้มอสโกจึงเตือนว่าหากเกิดการสู้รบโดยตรงระหว่างรัสเซียกับนาโต้ก็รับประกันได้ว่าจะนำไปสู่การใช้อาวุธนิวเคลียร์ภายใต้หลักแห่งการใช้นิวเคลียร์ของรัสเซียค่ะมาดูความเคลื่อนไหวที่สโลวาเกียกันนะคะถ้าย้อนกลับไปช่วงกลางเดือนพฤษภาคมประมาณวันที่15พฤษภาคมนายกของสโลวาเกียเนี่ยถูกรอบยิงนะคะตอนนั้นเนี่ยนายกเองก็เข้าโรงพยาบาลจนพ้นขีดอันตรายล่าสุดนะคะนายกรัฐมนตรีโรเบิร์ตฟิสโกของสโลวาเกียค่ะได้แถลงการเป็นคลิปวิดีโอนะคะในวันพุธที่ผ่านมาซึ่งถือว่าครั้งนี้เป็นการปรากฏตัวต่อสาธารณะครั้งแรกด้วยนะตั้งแต่ท่านถูกยิงไปนะคะโดยการกล่าวบอกว่าความพยายามลอบสังหารในครั้งนี้มันมีนักการเมืองที่ได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศอยู่เบื้องหลังค่ะและเหตุความขัดแย้งนโยบายต่างประเทศที่ฟิโก้ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของชาวสโลวาเกียมากกว่าวาระของมหาอำนาจทางตะวันตกในตอนต้นของคลิปเลยนะคะได้พูดแล้วก็ขอบคุณยกย่องบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ช่วยชีวิตเขาและคาดว่าเขาเนี่ยจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่นะคะหากว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ผมเองจะกลับมาทำงานในช่วงปลายเดือนมิถุนายนไม่ก็ต้นเดือนกรกฎาคมนะคะนอกจากนี้ฟิโก้เองเนี่ยได้ออกมาประณามถึงความพยายามที่เกิดขึ้น
การเบี่ยงเบนประเด็นรอบสังหารที่ต้องการจะไปโทษว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของคนที่สติไม่ดีพร้อมกับบอกค่ะว่าเขายกโทษให้มือปืนที่มารอบยิงเขานะคะให้เวลามือปืนได้ไตร่ตรองถึงเหตุผลของการกระทำของตัวเองแต่ว่าในท้ายที่สุดเห็นได้ชัดค่ะว่าเขาเนี่ยเป็นเพียงผู้ที่ส่งสารความช่วยเหลือความชั่วร้ายความเกลียดชังทางการเมืองของฝ่ายค้านฝ่ายที่ล้มเหลวแล้วมันก็หงุดหงิดนะคะกำลังขยายตัวจนไม่สามารถที่จะจัดการได้พร้อมกันนี้เขาเองยังได้ประนามอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสื่อที่ไปต่อต้านรัฐบาลมีหลายสำนักค่ะเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยนะคะสื่อพวกนี้ได้รับทุนมาจากจอร์จโซลอสค่ะมหาเศรษฐีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่หลีกเลี่ยงรายงานสาเหตุที่แท้จริงจากผลกระทบของการลอบสังหารแล้วก็ยังมองว่าประเทศประชาธิปไตยมหาอำนาจตะวันตกนะคะนิ่งเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้ในขณะที่พรรคฝ่ายค้านที่ไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามและปลุกเร้าความเกลียดชังและก็เตือนถึงความเป็นไปได้ที่เหตุลอบยิงจะมีเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะคะฟิโก้เนี่ยเขาคืนสู่อำนาจนะคะเป็นสมัยที่4แล้วในฐานะนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนตุลาคมที่แล้วค่ะและเขาเองก็ถูกมองว่าเป็นผู้ที่จุดกระแสความขัดแย้งในสโลวาเกียในสหภาพยุโรปหลังจากที่เขาได้หยุดส่งอาวุธให้ยูเครนและออกมาเรียกร้องให้ EU ยุติการให้ความช่วยเหลือด้านการทหารกับยูเครนและยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรกับรัสเซียนะคะหลายนักวิเคราะห์นักวิชาการก็เลยมองว่าเขาเนี่ยเป็นชนวนการประท้วงครั้งใหญ่จากความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงต่างๆเช่นเรื่องของการกฎหมายสื่อนะคะนักวิจารณ์ยังมองว่าเขาเป็นการบ่อนทำลายความเป็นกลางของเรื่องโทรทัศน์วิทยุสาธารณะอีกด้วยค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ